มานี่ครับมานี่วางก่อนครับทั้งวันครับเดี๋ยวสายมันร้อนสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับเราไลฟ์สตูดิโอ7นะครับวันนี้เรามาลุยบ่อเทียนทะเลเหมือนเดิมนะครับบ่อนี้มากันบ่อยเลยไม่รู้ติดใจอะไรฮะตอนนี้เรามากัน6 คนนะครับวันนี้เรามากับทีมฟิชชิ่งเวอร์ครับดูหลังเสื้อแป๊บนึงครับนี่ฮะฟิชชิ่งเวอร์ฮะแล้วเจอผมนะครับทีมแค่ใส่เสื้อวัดว่าวกระโดดขึ้นมาหาแล้วนะไม่ต้องตกวัดว่าวทีมนะครับวันนี้เราจะมาแข่งกันเล่นๆนะครับกับฟิชชิ่งเวอร์กับวัดว่าวทีมใครจะได้เยอะกว่ากันนะครับวันนี้รอติดตามติดชมติดตามกันนะครับผมโมงก็เย็นแล้วOne, two, three, come on! Come on, come on! มาแล้วนะครับตัวแรกครับใส่ใหญ่พอใช้ได้เลยเอาฝ่ามือมาวัดหน่อยเลยนะเห็นป่ะโอเคครับทีมงานเด็กกระโปงครับเด็กกระโปงครับไปนำไปก่อนแล้วครับ1-0โอ้ใหญ่เลยใช่ไหมมาครับจับโชว์มาอีก1 ตัวนะครับจากทีมงาน Fishing World นะครับผมโอเคครับEverybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. ได้ปะ
แล้วนะครับสำหรับวันนี้5 โมงเย็นพอประมาณได้ประมาณน่าจะเกือบ20 โลได้ครับวันนี้ปลาไซส์ใหญ่นะครับก็ถือว่าโอเคครับวันนี้ ตัวละ3 โล 8แล้ว เงียบแต่ค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึงเพราะทุกทีมามันจะเวิร์กกว่านี้ฮะวันนี้ผสมเหยื่อกันมั่วไปหน่อยลองสูตรใหม่ก็เลย ไม่ค่อยได้ดังตามเป้าสักเท่าไหร่ครับ กายเอาเบ็ดมาพี่กาย โอเคครับ ลำบากวันนี้นะ ขอบคุณที่ติดตามครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ